สวัสดีครับกินอยู่ดีโดยหมอนัทนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาแชร์กับเพื่อนๆนะครับให้เพื่อนๆได้วันนี้ผมพูดถึงเรื่องของการกินผลไม้แล้วทำให้ไขมันในเลือดสูงนะครับผมต้องเรียนสั้นๆนะครับว่าในปัจจุบันเนี่ยคนที่มีไขมันในเลือดสูงที่มาที่โรงพยาบาลเนี่ยเยอะมากๆนะครับหมอและนักกำหนดอาหารหรือเภสัชกรหรือผู้ที่มีความรู้ทางการแพทย์ส่วนใหญ่เนี่ยไม่บางครั้งไม่ทราบด้วยซ้ำว่าผลไม้เนี่ยทำให้ไขมันในเลือดสูงได้เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะต้องอาศัยความเชี่ยวชาญแล้วก็มีความรู้หรือว่าไปเรียนต่อทางด้านนี้นะครับเพิ่นผมไปเรียนต่อทางด้านไขมันที่ต่างประเทศก็ได้มีโอกาสนะครับที่จะเข้าใจทางด้านนี้นะครับวันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของผลไม้นะครับทำให้ไขมันในเลือดสูงโดยเฉพาะไตรกลีเซอไรด์ได้อย่างไรนะครับเราพบว่าตั้งแต่ผมทำงานในเรื่องของการลดน้ำหนักคนไข้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคนไข้เนี่ยสิ่งที่เรียนรู้มากเลยนะคือการกินแป้งน้อยเนี่ยคือ ketogenic diet เนี่ยนะครับลดไตรกลีเซอไรด์ได้แบบต่ำกว่า100เลยนะมีน้องหมอตอนผมไปบรรยายสมาคมโภชนาการเมื่อปีที่แล้วนะครับยกมือถามว่าคุณหมอคะถ้าเกิดไตรกลีเซอไรด์สูงแล้วถ้าไม่ให้ยาเนี่ยจะมีความผิดไหมนะครับผมต้องบอกนี้นะครับว่าเรามีปริมาณผลเลือดที่เป็นข้อกำหนดของอายุรแพทย์อายุรกรรมอยู่นะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นข้อกำหนดก็คือว่าถ้าคนไข้คนนั้นหรือว่าคนนั้นเนี่ยมีระดับไขมันในเลือดที่ไม่ได้สูงมากนะครับก็ยังอยู่ในจุดที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้อันนี้จะเป็นเป้าหมายของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับผมต้องบอกเรียนอย่างนี้นะครับว่าในสมัยเดิมเราใช้น้ำตาลนะครับในการที่จะเพิ่มความหวานจนอุตสาหกรรมเริ่มเข้ามาเราเริ่มเปลี่ยนน้ำตาลเป็นฟรุกโตสนะครับจากการศึกษาในปัจจุบันเนี่ยเราพบว่าฟรุกโตสเนี่ยนะครับหรือเป็นน้ำตาลธรรมชาติที่อยู่ในผลไม้นะครับเราพบว่าฟรุกโตสเนี่ยในเชิงทางเคมีเนี่ยฟรุกโตสเนี่ยจะสามารถดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือดได้มากถึง 80% ของปริมาณอาหารที่กินนะครับฟรุกโตสจะผ่านกระบวนการพิเศษที่ไม่เหมือนน้ำตาลทรายที่ไม่เหมือนกลูโคสนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยฟรุกโตสสิ่งที่เข้าไปแล้วก็คือว่าจากการศึกษาของปัจจุบันเราพบว่าเมื่อเรากินฟรุกโตสปริมาณมากๆเข้านะครับฟรุกโตสเนี่ยจะเข้าสู่กระแสเลือดแล้วเปลี่ยนไปเป็นไขมันได้นะครับโดยเฉพาะไขมันในตับหรือไขมันในเซลล์ไขมันนะครับเพราะฉะนั้นโดยสรุปง่ายๆนะครับความรู้ง่ายๆจากผมณวันนี้ก็คือว่าในบางคนไขมันไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงนะครับไม่ได้มาจากการกินของมันนะครับคำแนะนำบางโรงพยาบาลบางแห่งเวลาไตรกลีเซอไรด์สูงยังให้แนะนำให้ลดกะทิหรือลดของมันอันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ถูกต้องนะครับไตรกลีเซอไรด์เป็นไขมันในเลือดที่เกิดจากการกินถ้าเกิดจากการกินนะครับเกิดจากการกินอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตโดยเฉพาะฟรุกโตสนะครับอันนี้คือคำตอบแรกคำตอบที่2นะครับคนเราเวลามีไขมันในเลือดสูงเนี่ยเกิดจาก2กระบวนการหลักๆคืออาจจะเกิดจากการกินหรืออาจจะเกิดจากกระบวนการที่ร่างกายสลายไขมันลดลงหรือทั้ง2ส่วนนะครับดังนั้นในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเพื่อให้ไขมันลดเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ต้องใช้ความร่วมมือระหว่างคนไข้และก็หมอนะครับแต่ปัจจุบันหมอจ่ายยาเป็นหลักถูกไหมครับก็ผมก็ไม่ได้คิดว่ามันก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้เราควรเลือกวิธีนั้นเพราะว่ามันยั่งยืนและมันตลอดไปนะครับถ้ากินยาโดยมากก็คือคุณก็กินยาชั่วชีวิตถูกไหมครับนะครับฉะนั้นในส่วนที่ผมพูดในวันนี้คือส่วนที่พูดถึงเรื่องของปริมาณน้ำตาลจากฟรุกโตสนะครับผมเริ่มบอกแล้วว่าฟรุกโตสสามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ 80% และเมื่อดูดซึมเยอะๆทำเป็นประจำทำต่อเนื่องฟรุกโตสนี้จะสะสมที่ตับเป็นในรูปของไตรกลีเซอไรด์ได้ทำให้เกิดไขมันพอกตับนะครับดังนั้นในคนไข้หลายคนที่ผมรักษามาหลายปีเนี่ยพอลดปริมาณฟรุกโตสลงไขมันไตรกลีเซอไรด์ก็ลดลงนะครับในบางคนฟรุกโตสก็สามารถทำให้ไขมันตัวร้ายคือ LDL เพิ่มได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับข้อที่3นะครับฟรุกโตสอยู่ในไหนครับฟรุกโตสอยู่ในผลไม้ส่วนใหญ่ในกล้วยในสับปะรดนะฮะมะม่วงนะครับ
มะละกอเรียกว่าฟรุกโตสเนี่ยเป็นสารอาหารธรรมชาติที่อยู่ในผลไม้ไทยส่วนใหญ่ในเงาะในลิ้นจี่ดังนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องบอกนะครับใครฟังคลิปนี้อยู่นะครับก็จะบอกว่าถ้าคุณเป็นคนที่มีไขมันสูงมีไตรกลีเซอไรด์สูงเด่นแล้วไปรักษาเท่าไหร่ปรับอาหารเท่าไหร่ก็ไม่ลงนะครับผมกล้าการันตีได้ว่าถ้าคุณเป็นคนที่กินผลไม้เยอะคุณลดผลไม้นะครับจากตำราเขาพบว่าไตรกลีเซอไรด์จะลดลงภายในประมาณเดือน2 เดือนผมพบว่าที่รักษาคนไข้มาเนี่ยภายในประมาณสัก 2-3 อาทิตย์ไตรกลีเซอไรด์ก็ลดลงแล้วนะครับไม่ต้องใช้ยานะครับไม่มีใครตอบได้ว่าคุณควรจะลดผลไม้เท่าไหร่นะครับแต่รู้แต่ว่าถ้าคุณกินเยอะคุณต้องทดลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมนะครับนั่นหมายความว่าไขมันคุณสูงคุณทำปรับเปลี่ยนพฤติกรรมคุณก็ต้องกลับมาเจาะเลือดซ้ำนะครับ นอกเหนือจากผลไม้มีฟรุกโตสอยู่ในไหนครับอยู่ในน้ำผึ้งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่กินน้ำผึ้งเป็นประจำก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของไขมันสูงได้แต่อย่างไรก็ตามอย่างที่ผมบอกนะครับว่าคนไขมันในเลือดสูงเนี่ยไม่ได้มาจากการกินอย่างเดียวบางทีร่างกายสลายน้อยนะครับแต่ไม่เน้นว่ากินเยอะแล้วคุณไปวิ่งออกกำลังกายให้มันเบิร์นออกไปเพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่เรากินไปแล้วร่างกายมันเกิดกระบวนการเผาผลาญและเมตาบอลิซึมแล้วเนี่ยมันเข้าไปอยู่ในตับไปแล้วอยู่ในเซลล์ไขมันไปแล้วมันไม่ได้ออกกันมาง่ายๆนะครับอันนี้คือข้อที่ผมอยากจะบอกนะครับอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าไตรกลีเซอไรด์ถ้าเกิดสูงนะครับบางทีไม่ได้เกิดจากฟรุกโตสอย่างเดียวมันอาจจะเกิดจากปริมาณสารอาหารที่มันเป็นแป้งเยอะๆคือเรียกว่าสตาร์ชีนะครับสตาร์ชีอย่างในผักก็จะเป็นพวกฟักทองเผือกมันแครอทพวกนี้จะเป็นผักในกลุ่มสตาร์ชีคือเป็นผักในกลุ่มที่สามารถนับปริมาณแป้งได้นะครับเช่นฟักทองชิ้นหนึ่งนะครับเผือกมันเป็นชิ้นพวกนี้จะนับปริมาณพลังงานเป็นเรียกว่าแลกเปลี่ยนเหมือนเป็นข้าว1 ทัพพีได้นะครับดังนั้นหมายความว่าเวลาที่คุณกินผักเหมือนที่กรมอนามัยแนะนำนะครับให้กินผักปริมาณมากเนี่ยคุณอาจจะต้องเลือกกินผักที่มันเป็นผักใบผักก้านแต่ผักปริมาณที่มันเป็นหัวเป็นดอกนะครับพวกนี้อาจจะเป็นปริมาณที่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องน้ำตาลในเลือดหรือไขมันคุณอาจจะต้องจำกัดปริมาณมันบ้างนะครับสิ่งที่แตกต่างก็คือว่าอันนี้เราพูดถึงชนิดเนาะไอ้ที่เรายังไม่ได้พูดถึงก็คือปริมาณที่กินถูกไหมครับเมื่อคุณเลือกกินอาหารชนิดที่ดีแต่ปริมาณที่กินไม่เหมาะสมมันก็สร้างปัญหาได้นะครับและหลีกเลี่ยงการกินอาหารอย่างที่ผมบอกนะผลไม้ต่างๆเนี่ยจากการศึกษาเราเริ่มพบแล้วว่าเวลาคุณกินน้ำผลไม้หรือกินผลไม้ตอนท้องว่างเนี่ยมันกระตุ้นความอยากอาหารเพิ่มขึ้นได้นะครับนั่นหมายความว่าเวลาที่คุณกินท้องว่างเนี่ยนอกเหนือจากมันทำให้คุณกินมากขึ้นในอาหารหลักแล้วเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอท้องว่างปุ๊บเนี่ยสารอาหารพวกนี้ดูดซึมได้เร็วนะครับอาจจะไม่เกิดผลในระยะสั้นแต่อาจจะเกิดผลในระยะยาวซึ่งเรามีข้อมูลบอกแล้วว่าผลไม้ที่มีรสหวานถึงแม้ว่าหวานจะเป็นฟรุกโตสในผลไม้เนี่ยมันเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดการดื้อต่ออินซูลินและทำให้การควบคุมเบาหวานอาจจะยากขึ้นด้วยนะครับผมบอกเลยว่า 80% ของคนไข้ที่เข้ามาหาผมเนี่ยไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผลไม้เนี่ยกินแล้วไขมันสูงนะก็ถือว่าเรียนรู้จากคลิปนี้นะครับต่อมานะครับอันนี้คือพูดถึงเรื่องของไตรกลีเซอไรด์และไขมันนะครับเพราะฉะนั้นในข้อมูลที่ผมจะพูดณวันนี้สั้นๆก็คือว่าผมแค่อยากจะบอกว่าเวลาคนส่วนใหญ่ที่ไขมันในเลือดสูงเนี่ยจริงๆแล้วทดลองปรับเปลี่ยนพฤติกรรมดูก่อนนะครับบางคนที่ไขมันสูงจากการกินของมันกินบ่อยกินเป็นประจำอันนี้ก็ต้องลดลงนะครับแต่ถ้าคนไหนไม่ได้กินของมันไม่ได้กินของทอดผมแนะนำว่าอันดับแรกลองไลน์เข้ามาปรึกษาหรือว่า YouTube เข้ามาถามหรือว่า Facebook มาถามก็ได้นะครับว่าอาหารแพทเทิร์นเป็นแบบไหนนะครับสุดท้ายนะครับวันนี้นะฮะก็อยากจะบอกในเรื่องของไขมันว่าเราบรรยายไปแล้วนะครับข้อมูลต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องกับการกินผลไม้หรือการกินแป้งและไขมันในเลือดสูงเนี่ยผมใส่ไว้ใน Facebook หมอนัทโภชนาการแล้วนะครับใครลองไปเปิดดูนะครับมันเป็นโน้ตที่เขียนลงไปในหมอนัทโภชนาการนะครับหรือว่าเดี๋ยวผมอาจจะฝากลิงก์ไว้ในใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับลองเข้าไปอ่านดูนะครับแล้วลองทดลองดูแล้วก็อาจจะฝากทุกคนมาแชร์ประสบการณ์กับผมด้วยนะครับเอาละครับสรุปวันนี้ในคลิปนะฮะประมาณ10 นาทีนี้สั้นๆนะครับผมได้อธิบายถึงเรื่องของกินผลไม้สามารถทำให้ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดสูงได้
ดังนั้นทางกลับกันคุณลดการบริโภคมันจะสามารถลดไขมันในเลือดคุณได้นะครับสาเหตุที่ผมต้องบอกแบบนี้เพราะว่าผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยเริ่มต้นจากการใช้ยานะครับเพราะว่ามันไม่ยั่งยืนแล้วในขณะเดียวกันคุณต้นเหตุมันอยู่ที่การกินมันไม่อยู่ที่ร่างกายอย่างเดียวใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มจากการปรับเปลี่ยนตัวเองเนี่ยอันนี้มันจะยั่งยืนนะเราได้ผลระยะยาวนะครับต่อมาก็คือว่าเมื่อกี้ก็พูดถึงเรื่องของผักหัวผักดอกนะครับผักหัวผักดอกฟักทองเผือกมันข้าวโพดพวกนี้จัดอยู่ในหมวดแป้งเยอะนะครับถ้ากินแล้วไม่ได้หิวกินแล้วตามใจปากพวกนี้สามารถสะสมแล้วเปลี่ยนไปเป็นไขมันในเลือดไปเป็นไขมันพอกตับได้นะครับดังนั้นการที่จะตระหนักสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะช่วยทำให้เกิดความยั่งยืนนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ